การถูกทรยศหักหลังถ้าเราไม่ตายแล้วก็มันจะทำให้เราได้กลายเป็นแบรนด์ระดับโลกนี่คือเรื่องราวของ Nike ค่ะซึ่งทรายอ่านเรื่องนี้มาเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องเอามาเล่าดีกว่าเพราะว่าเรื่องนี้นะมันเล่าเรื่องราวของ Nike ค่ะในสมัยที่เขายังเป็น Blue Ribbon Sport นะคะโดนพาร์ทเนอร์ของเขาโอนิสกะหักหลังจะเรียกว่าหักหลังก็อาจจะไม่เชิงแต่เดี๋ยวต้องไปฟังค่ะแล้วหลังจากนั้นยังโดนบี้จากคู่แข่งในประเทศด้วยกันอีกนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ทรายจะเอาเรื่องราวธุรกิจที่มันสร้างแรงบันดาลใจ How to ก่อตั้งธุรกิจจากศูนย์ไปจนถึงบริษัทเกือบหลักแสนล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วเราจะได้เข้าใจกันเลยนะคะว่าคำว่าบุญคุณความแค้นมิตรภาพความทะเยอทะยานและการถูกหักหลังคือส่วนผสมที่มันลงตัวสุดๆจนกระทั่งสร้างขึ้นมาเป็นแบรนด์กีฬาที่ชื่อว่า Nike เป็นแบรนด์นักสู้และสมมงสุดๆกับสโลแกนที่ว่า just do it ก็แค่ทำดีวะสนับสนุนข้อมูลเรื่องราว Nike กับสมรภูมิ Just Do It ในช่อง Sai Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่ากดสนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันและสิ่งที่อยากให้ทำมากที่สุดเลยก็คือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเพราะว่า Nike เรื่องมันยาวมากๆเลยค่ะทรายทำ2 EP ด้วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเอาไว้วันนี้ลงตอนหน้ามันจะได้แจ้งเตือนไงดีปะขอบคุณค่ะเธอเคยรู้สึกว่าชีวิตมันไร้จุดหมายปะไร้จุดหมายแบบนอนตื่นขึ้นมาแล้วแบบไม่รู้ว่าวันนี้จะตื่นขึ้นมาทำอะไรดีวะใช่เคยนะจนถึงขั้นแบบไม่รู้จะทำอะไรอะงานก็ไม่มีทำเรียนก็ไม่รู้จะเรียนอะไรวันนี้ต้องทำอะไรก็ไม่รู้ว่าซึ่งมันเป็นความรู้สึกหนึ่งในความรู้สึกที่ทรายว่ามันแย่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตทรายตอนนั้นน่าจะช่วงจบมหาลัยใหม่ๆเคยปะมันต้องมีคนเคยแต่ว่าซึ่งเชื่อป่าวว่าไอ้ความรู้สึกนี้นะฟิลไนท์ผู้ก่อตั้ง Nike เขาเคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเหมือนกันค่ะตอนนั้นน่ะฟิลอายุ18ปีไม่มีความฝันไม่มีเป้าหมายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไมเราต้องทำอะไรวะฟิลก็แค่เข้ามหาวิทยาลัยนะคะตามที่จะต้องเข้า University of Oregon ค่ะไปเรียนด้านสื่อสารมวลชนนะแล้วก็บังเอิญไปทำกิจกรรมของมหาลัยก็คือไปวิ่งชอบวิ่งอะแหละแล้วก็ไปเจอโค้ชวิ่งคนหนึ่งชื่อว่าบิลโบเวอร์แมนซึ่งบิลเนี่ยเป็นโค้ชวิ่งชื่อดังเลยคือโค้ชให้กับนักกีฬาโอลิมปิกค่ะซึ่งบิลก็มาเป็นโค้ชให้กับฟิลตอนนั้นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะคือฟิลก็ทำกิจกรรมของโรงเรียนบิลมาเป็นโค้ชให้ก็เกิดเป็นมิตรภาพดีๆระหว่างโค้ชกับนักวิ่งนั่นแหละกับนักเรียนของเขานั่นแหละก็กลายเป็นเพื่อนกันซึ่งจริงๆในวันนั้นอะฟิลกับบิลเขาก็ไม่ได้คิดเหมือนกันนะคะว่าการมีมิตรภาพที่จริงใจการวิ่งด้วยกันการซ้อมด้วยกันมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของบริษัทกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลกวันหนึ่งซึ่งฟิลถึงแม้ว่าจะชอบวิ่งแต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาดีทางด้านวิ่งหรอกค่ะเพราะเขาก็รู้ตัวเนาะว่าเขาไม่เก่งจนกระทั่งปี1959ค่ะเรียนจบฟิลก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีว่าจะทำอะไรเรียนจบแล้วจะไปทำอะไรดีวะซึ่งความเจ็บปวดอย่างหนึ่งที่ฟิลได้มานะคะกับความไม่รู้อะไรเนี่ยก็คือว่าเอาจริงๆฟิลชอบวิ่งอยากเป็นนักวิ่งแต่รู้ตัวว่าวิ่งไม่เก่งคือวิ่งชอบแต่ทำไม่เก่งจนกระทั่งตอนนั้นเรียนจบอายุ24แล้วด้วยมันก็รู้แล้วว่าอายุขนาดนี้ถ้าอยากเป็นนักกีฬาคือไม่ทันแล้วซึ่งส่วนผสมเนี่ยมันกลายเป็นความเจ็บปวดเพราะว่าเรารู้ว่าเราชอบใจเราชอบมากเลยนะแต่เรารู้ว่าเราทำได้ไม่ดีและที่แย่ไปกว่านั้นคืออายุเกินอะไม่มีโอกาสที่จะทำแหละฟิลเลยคิดว่าทางเดียวที่ฟิลจะ move on ไปกับชีวิตของเขาได้คือยอมรับตอนนั้นฟิลไม่รู้จะทำอะไรจริงๆค่ะก็เลยคิดว่าเอาไงดีวะจะอยากหาว่าชีวิตไม่ต้องทำอะไรอ่ะไปสมัครเป็นทหารรับใช้ชาติแล้วกันไปสมัครมันปีนึงกะว่าเผื่อเข้าไปแล้วไปเจอเนาะว่าแบบเราชอบอะไรอยากทำอะไรแล้วก็ปรากฏว่า1ปีนั้นเสียเวลาค่ะฟิลไม่เจออะไรเลยเอาจริงฟิลก็โมโหตัวเองเหมือนกันแหละที่แบบฉันทำอะไรวะเนี่ยแบบไม่เจอก็เลยลาออกแล้วก็ไปเรียนโท Graduate School of Business นะคะรอบนี้ไปเรียนธุรกิจที่ Stanford University มีคนเก่งๆจบจากที่นี่เยอะเหมือนกันนะรอบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าฟิลจะเริ่มคลำทางเจอเพราะว่าพอไปเรียน Business ใช่ป่ะมันก็เลยมีเรื่องราวมีไอเดียเกี่ยวกับ Business อะไรต่างๆให้ฟิลได้ Research อะไรเยอะแยะเลยแต่ถ้าคุณไม่ได้เรียน Business และอยากจะรู้เรื่องราวของธุรกิจอะไรมากมายดูช่อง Sai Money Monster เดี๋ยวหามาเล่าให้ฟังเรื่อยๆไทยอินเก่งปะแล้วเรื่องนึงที่ฟิลไปเจอก็คือเรื่องราวของธุรกิจกล้องถ่ายรูป
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยกล้องถ่ายรูปเนี่ยนะคะบริษัทของเยอรมันเขาเคยเป็นเจ้าตลาดมาก่อนค่ะจนกระทั่งไปแพ้ญี่ปุ่นนิคอนกับแคนนอนขึ้นมาแซงเยอรมันและด้วยความที่ฟิลชอบวิ่งเขาก็เลยนึกถึงถ้าบริษัทกล้องญี่ปุ่นเคยชนะบริษัทเยอรมันหรอตอนนี้มันก็มีบริษัทเยอรมันที่ทำรองเท้า2เจ้า Adidas กับ Puma ซึ่งเป็นแบรนด์รองเท้าวิ่งชั้นนำในสหรัฐอเมริกาด้วยจะโดนแบรนด์ญี่ปุ่นเอาชนะอีกได้หรือเปล่านะทีนี้ฟิลเขาก็เลยเขียนไอเดียเนี้ยลงไปในกระดาษชัดๆเลยว่ารองเท้ากีฬาญี่ปุ่นจะทำกับรองเท้ากีฬาเยอรมันได้เหมือนกับที่กล้องญี่ปุ่นเคยทำกับกล้องของเยอรมนีได้หรือเปล่านะซึ่งไอเดียนี้นะคะจะเป็นไอเดียที่เปลี่ยนชีวิตฟิลไปตลอดกาลเลยค่ะส่วนข้อมูลที่ฟิลมีวันนั้นเกี่ยวกับรองเท้าญี่ปุ่นก็แค่ว่าฟิลรู้ว่ารองเท้าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นรองเท้าที่มีคุณภาพเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมากๆใช่ไหมคะแล้วฟิลก็พอจะรู้มาว่าญี่ปุ่นกำลังทดลองดีไซน์รองเท้าวิ่งอยู่และอีกอย่างหนึ่งคือฟิลรู้ว่าการผลิตรองเท้าในญี่ปุ่นถูกกว่าผลิตในสหรัฐอเมริกาและฟิลกำลังเรียน business อยู่ก็เลยมองว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะมีโอกาสทางธุรกิจให้เขาอยู่แหละซึ่งในวันนั้นนะคะฟิลเขาก็เลยทำพรีเซนต์รายงานเกี่ยวกับเนี่ยไอเดียที่เขาคิดว่าจะไปเอารองเท้าที่ผลิตในญี่ปุ่นมาขายในสหรัฐอเมริกานะเพราะว่ามันจะต้องมีโอกาสแบบรองเท้าญี่ปุ่นก็ไม่มีในอเมริกาแถมรองเท้าที่ผลิตในญี่ปุ่นมันยังถูกกว่าผลิตในอเมริกาด้วยมันจะต้องมีแบบโอกาสสร้างรายได้ทางธุรกิจอะไรอย่างงี้มากมายแน่นอนเลยปรากฏว่าการพรีเซนต์ในห้องครั้งนั้นก็ไม่ได้มีใครที่รู้สึกว้าวกับไอเดียของฟิลเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนด้วยกันหรือแม้แต่อาจารย์นะคะแต่สิ่งที่ทำให้ฟิลเนี่ยทำมันได้สำเร็จก็คือวันนั้นไม่มีใครเชื่อไม่เป็นไรฟิลเชื่อในตัวเองเชื่อในไอเดียที่เขาคิดขึ้นมาและฟิลเอาค่ะแต่ถึงจะบอกว่าฟิลเอานะคะฟิลก็เอามันเก็บไว้ก่อนค่ะเก็บไว้ในหัวก่อนค่ะพอเรียนจบโทแบบ business school เรียบร้อยแล้วฟิลก็กลับไปอยู่บ้านพ่อแม่นะคะกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ก็ไปนอนเซ็งอยู่อย่างนั้นยังคิดอะไรไม่ออกนอนเซ็งมันไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันดีคืนดีฟิลก็คิดว่าจะนอนเซ็งรออะไรวะออกไปหาโอกาสดิก็เลยชวนเพื่อนคนนึงนะคะออกไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันบอกว่าเราออกไปมองหา opportunity ออกไปหาโอกาสใหม่ๆกันแล้วตอนนั้นก็คิดไว้เลยว่าเดี๋ยวออกไปเที่ยวรอบโลกเดี๋ยวจะมีแวะไปญี่ปุ่นด้วยเพื่อที่จะไปดูว่าไอเดียบ้าๆที่คิดขึ้นมาได้ตอนเรียนปริญญาโทเนี่ยมันจะเวิร์กไหมที่ญี่ปุ่นการเดินทางครั้งนั้นนะคะฟิลกับเพื่อนก็ได้ไปเที่ยวทางยุโรปเอเชียแล้วก็ได้ไปกรีซด้วยค่ะตอนนั้นไปกรีซก็ไปเที่ยววิหารอาธีนาแล้วก็ได้ไปเจอกับรูปปั้นเทพีไนกี้ซึ่งเป็นเทพีแห่งชัยชนะนะคะซึ่งพอเห็นไนกี้ปุ๊บสิ่งที่ฟิลรู้สึกก็คือสวยดีแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นจากนั้นฟิลกับเพื่อนก็เดินทางไปที่ฮาวายค่ะซึ่งพอฟิลกับเพื่อนไปถึงฮาวายเขาก็พบว่าโอ้โหฮาวายนี่มันน่าอยู่มากเลยนะเกาะสวรรค์แท้ๆ2คนก็เลยอยากจะอยู่ฮาวายต่อนะคะก็เลยหาวิธีถ้างั้นเดี๋ยวเราหาเงินขายของดีไหมจะได้มีเงินมาอยู่ฮาวายกันต่อ2คนก็เลยไปได้สารานุกรมมานะคะก็เลยไปขายสารานุกรมแบบก็เคาะประตูตามบ้านขายสารานุกรมแต่ก็ปรากฏว่าฟิลขายไม่ค่อยได้เลยค่ะเพราะฟิลเขาค่อนข้างเป็นคนขี้อายที่สำคัญคือฟิลก็คงรู้สึกแล้วว่าขายเลยวะสารานุกรมขนาดแบบตัวฉันเองยังไม่ค่อยอยากได้เลยมันจะไปขายได้ยังไงบางคนก็คงงงนะคะว่าแบบหูฟิลนี่คือผู้ก่อตั้ง Nike เลยนะทำไมขายของไม่เก่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าของที่เขาขายเขาไม่ได้รู้สึกกับมันไงส่วนเพื่อนของฟิลนะคะตอนที่อยู่ที่ฮาวายเนี่ยก็ดันมีแฟนค่ะ2คนก็เลยโอเคแกมีแฟนแกก็อยู่ไปเลยละกัน2คนก็เลยแยกย้ายกันที่ฮาวายนะคะส่วนจุดหมายปลายทางต่อไปที่ฟิลไปต่อเลยก็คือญี่ปุ่นใช่แล้วในปี1962ค่ะที่เมืองโกเบนะคะฟิลได้สะดุดตากับรองเท้าคู่หนึ่งเป็นรองเท้ากีฬานั่นแหละค่ะชื่อแบรนด์ว่าไทเกอร์ผลิตโดยบริษัทโอนิสกะค่ะซึ่งพอฟิลเห็นแล้วมันก็ไม่ได้แค่ถูกตาเท่านั้นแต่ว่ามันต้องใจด้วยเพราะพอสัมผัสไปป้าฟิลรู้เลยว่ารองเท้านี้มันรองเท้าคุณภาพดีชัดๆแถมยังราคาดีอีกด้วยสิ่งที่ฟิลทำก็เลยเอาไงดีวะโทรไปที่บริษัทเลยเพื่อที่ไปขอนัดเจ้าของแบรนด์จะขอเข้าไปคุยด้วยแล้วปรากฏว่านัดสำเร็จด้วยจ้าพอฟิลได้คิวนัดกับเจ้าของแบรนด์ได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะสิ่งแรกเลยที่ฟิลทำก็คือหาชุดค่ะเหมือนเวลาทรายจะทำคอนเทนต์ถามว่าทำอะไรก่อนหาชุดก่อนเดี๋ยวค่อยเขียนคอนเทนต์ฟิลทำแบบนั้นเหมือนกันหาชุดก่อนค่ะก็คือชุดสูทที่เขาคิดว่าใส่แล้วมันจะแบบดูดีดูน่าเชื่อถือดูหล่อที่สุดเนาะหลังจากนั้นฟิลก็ไปหาหนังสือ How to ทำธุรกิจกับคนญี่ปุ่นแล้วก็แบบตั้งใจอ่านตั้งใจท่องเต็มที่เลยนะคะพอมาถึงวันประชุมค่ะฟิลเขาก็แนะนำตัวว่าเขาคือผู้จัดการของบริษัทจัดจำหน่ายรองเท้าในสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนั้นเนี่ยทีมของโอนิสกะเขากำลังอยากหาวิธีเอารอง
เท้าของโอนิสกะไปขายที่สหรัฐอเมริกาพอดีเลยด้วยเขาก็เลยตื่นเต้นที่ได้เจอฟิลเหมือนกันนะคะซึ่งทางที่จริงแล้วฟิลวันนั้นก็คือเพิ่งเรียนจบแล้วลุคของคนเพิ่งเรียนจบมันก็จะยังไม่ค่อยดูน่าภูมิฐานเท่าไหร่แต่ว่าโชคดีว่าฟิลเรียน business มาก็เลยจำตัวเลขสถิติข้อมูลเกี่ยวกับตลาดในสหรัฐอเมริกาได้เยอะตอนพรีเซนต์ก็เลยสามารถพูดข้อมูลตรงนี้ออกไปได้เยอะแล้วก็ดูน่าเชื่อถือทีเดียวซึ่งทางทีมโอนิสกะเขาฟังก็เชื่อนะคะแต่ก็มีพนักงานของโอนิสกะคนนึงเหมือนกันที่เขาแบบทักขึ้นมาไงว่าแบบอยากจะดูว่าแบบฟิลเป็นใครอะไรเงี้ยก็เลยทักขึ้นมาแบบฟิลซังどの会社で働いていますかคุณฟิลคะทำงานอยู่บริษัทไหนเหรอคะฟิลได้ยินปุ๊บอึ้งเลยนะคะเพราะว่าฟังไม่ออกไม่ใช่เขามีล่ามฟิลได้ยินปุ๊บอึ้งเลยนะคะเพราะเอาจริงๆแล้วฟิลไม่มีบริษัทแล้วไม่ได้มาจากบริษัทไหนด้วยสิ่งที่ฟิลทำก็คือแบบพอจะนึกขึ้นได้ถึงแบบตอนสมัยเด็กๆเนาะว่าแบบมันมีลิปบิ้นสีฟ้าแขวนอยู่บนผนังห้องแล้วเขาก็นึกชื่อบริษัทขึ้นมาเลยแบบว่ากระทันหันผมมาจากบริษัท Blue Ribbon Sports จาก Portland Oregon ครับพูดชื่อบริษัทจบฟิลก็มาพร้อมกับความรู้สึกที่มั่นใจมากขึ้นแปลกเนาะแล้วเขาก็เล่าพรีเซนต์เลยนะคะว่าเนี่ยเขามองว่ามันมีโอกาสยังไงบ้างที่จะไปเอารองเท้าโอนิสกะไปเปิดตลาดในสหรัฐอเมริกาได้บ้างเล่าไปเล่ามานะคะจนกระทั่งทางฝ่ายโอนิสกะเป็นคนเปิดมาก่อนเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยฟิลจะสามารถเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายในการเอารองเท้าโอนิสกะไปขายที่สหรัฐอเมริกาให้พวกเราได้ไหมและแน่นอนฟิลก็ต้องตอบว่าได้ครับหลังจากนั้นฟิลก็บินกลับมาที่สหรัฐอเมริกานะคะก็ทำการสั่งซื้อรองเท้าตัวอย่างจากโอนิสกะไปแล้วก็มานอนรออยู่ที่บ้านพ่อแม่เหมือนเดิมนอนรออยู่ที่บ้านพ่อแม่อีกแล้วตอนแรกนอนรอก็แบบตื่นเต้นมากเลยนะแต่รอไป1 เดือนก็แล้ว2 เดือนก็แล้ว3 เดือนก็แล้ว4 เดือนเนี่ยค่ะกว่ารองเท้าตัวอย่างจากโอนิสกะจะมาถึงที่บ้านพ่อแม่ของฟิลนะคะตอนนั้นมาเลย12 คู่พอได้รองเท้าตัวอย่างปุ๊บฟิลก็แบบหอบรองเท้าตัวอย่างนะคะวิ่งไปหาจำเพื่อนเก่าของเขาที่ชื่อบิลโบเวอร์แมนได้ไหมคะใช่เขารีบวิ่งไปหาบิลโบเวอร์แมนเลยค่ะเพราะว่าเขารู้ว่าบิลเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบรองเท้าวิ่งมากๆซึ่งบิลโบเวอร์แมนเนี่ยนะคะนอกจากจะวิ่งเก่งแล้วเขายังเป็นคนที่ชอบแงะรองเท้าวิ่งด้วยค่ะบิลชอบเอารองเท้าของนักเรียนที่เขาเป็นโค้ชให้เนี่ยนะมาแงะค่ะบางทีก็มาแงะแบบเปลี่ยนวัสดุให้มันเบาขึ้นหรือว่านิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือซึ่งหลายๆครั้งพอบิลแงะเสร็จแล้วว่ารองเท้ามันแย่กว่าเดิมก็มีแต่ก็หลายๆครั้งนะที่บิลแงะแล้วรองเท้ามันใส่สบายขึ้นพอใส่สบายขึ้นก็ทำให้นักวิ่งได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าบิลเนี่ยเขาเป็นคนที่รู้จักรองเท้าวิ่งอย่างดีเลยนี่คือเหตุผลที่ทำให้ฟิลตื่นเต้นมากๆที่จะขนรองเท้าตัวอย่างมาให้บิลดูต่อหน้าเลยซึ่งพอบิลดูรองเท้าโอนิสกะแล้วนะคะบิลชอบบิลโบเวอร์แมนเสนอตัวเลยบอกว่าเฮ้ยขอเป็นหุ้นส่วนด้วยได้ไหมซึ่งฟิลแบบเอาดิมาเลยเพราะว่าบิลคือแบบว่าคลุกคลีอยู่กับวงการวิ่งทำการทดสอบทำการโค้ชแล้วก็รู้จักรองเท้าอย่างดีนะคะ2 คนก็เลยเอาเงินมาลงทุนค่ะตอนนั้นเนี่ยเริ่มแรกลงทุนกันไปคนละ$500สหรัฐเท่านั้นเองนะคะเพื่อที่จะไปซื้อรองเท้าจากโอนิสกะมาขายค่ะซื้อไปทั้งหมด300 คู่ก็คือตกคู่ละประมาณ$3กว่าและแล้ว2 คนค่ะก็ได้ก่อตั้งบริษัท Blue Ribbon Sports ขึ้นมาจริงๆแล้ว Blue Ribbon Sports ก็ได้ทำสัญญากับโอนิสกะนะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่สหรัฐอเมริกาแต่เพียงผู้เดียวเลยค่ะและแล้วในเดือนเมษายน1964รองเท้าโอนิสกะไทเกอร์ทั้งหมด300 คู่ก็เดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกาของมาพร้อมแล้วให้ฟิลกับบิลเอาไปวางขายนะคะตอนนี้ก็เหมือนทุกอย่างจะพร้อมแต่ไม่พร้อมตรงที่ไม่มีที่ขายค่ะเอาจริงๆใจอ่านตรงนี้ใจงงเหมือนกันทำไมถึงไม่เตรียมที่ขายก่อนที่รองเท้าจะมาถึงตอนนั้นพอรองเท้ามาถึงแล้วเนี่ยฟิลเขาก็ไปติดต่อร้านรองเท้านะคะขอเอารองเท้าของโอนิสกะไปวางได้ไหมซึ่งร้านรองเท้าส่วนใหญ่ก็คือไม่ส่วนใหญ่ทุกร้านแหละเราบอกว่าไม่เอามันมีเยอะแล้วก็ไม่ได้อยากได้แบรนด์รองเท้าเพิ่มฟิลก็เลยเฮ้ยเอาไงดีวะงั้นต้องขายเองแล้วแหละก็เลยเปิดท้ายขายรองเท้าถ้าเป็นวันนี้ก็คงเปิดร้านออนไลน์แต่ว่าวันนั้นไม่มีก็ต้องไปเปิดท้ายขายเอาค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้ขายอย่างเดียวด้วยคือฟิลกับบิลก็ทำ PR รองเท้าของตัวเองด้วยนะคะโดยการเข้าร่วมงานวิ่งรองเท้าวิ่งใช่ไหมก็เข้าร่วมงานวิ่งเข้าไปแล้วก็ลองไปเสนอให้กับนักวิ่งเนี่ยเอาไปใส่เพื่อที่จะได้แบบรู้สึกแล้วมันจะได้มีการบอกกันปากต่อปากซึ่งวิธีนี้ประสบความสำเร็จเลยรองเท้า300 คู่ที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยขายหมดเกลี้ยงภายใน3 เดือนซึ่ง
ซึ่งจำได้ไหมว่าจริงๆแล้วอะฟิลไซเคยเล่าให้ฟังสมัยขายสารานุกรมเคาะประตูขายสารานุกรมอยู่ที่ฮาวายเขาขายไม่ค่อยได้ไซบอกว่าเขาเป็นคนที่ขายไม่เก่งแต่ทำไมพอมาขายรองเท้าแล้วขายเก่งได้อะต่างกันนิดเดียวคือฟิลมั่นใจในรองเท้าที่เขาเอามาขายไงคะคนขายที่มั่นใจในของที่เอามาขายอะมันจะทำให้ลูกค้าสัมผัสได้ว่าเฮ้ยนี่มันมีความมั่นใจเขาเชื่อมั่นได้ลูกค้าสามารถเชื่อมั่นในคนที่ขายและเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ที่เอามาขายได้ค่ะแล้วฟิลสามารถทำให้ลูกค้ารู้สึกได้จริงๆว่ารองเท้าที่เขาเอามาขายอ่ะมันเป็นช้อยส์ที่ดีกว่ารองเท้าอื่นที่สำคัญคือคุณภาพของสินค้าอันนั้นอ่ะมันต้องดีกว่าจริงๆทำให้ปีแรกของการดำเนินธุรกิจของ Blue Ribbon Sports นะคะสามารถขายรองเท้าไปได้ถึง $8,000 สหรัฐค่ะแล้วฟิลกับบิลก็เลยเอาเงินไปลงทุนนะคะซื้อรองเท้ามาเพิ่มอีก900 คู่จากญี่ปุ่นเดี๋ยวไปขายกันต่อเลยพอเริ่มขายดีนะคะทีนี้ขายกันเอง2คนมันก็น้อยไปแล้วใช่ไหมคะฟิลกับบิลก็เลยรับจ้างตัวแทนจัดจำหน่ายค่ะเพื่อที่จะขับรถไปขายให้มันแบบทั่วพื้นที่ที่เขาไปขายได้เลยนะคะในปี1966ฟิลกับบิลก็เริ่มมีหน้าร้านเป็นของตัวเองละฟิลก็คือทำหน้าที่บริหารบริษัทขายของไปนะคะส่วนบิลก็มีหน้าที่ในการช่วยในการออกแบบค่ะเวลาโอนิสกะเนี่ยส่งรองเท้ามาจากญี่ปุ่นบิลก็จะเอารองเท้าบางคู่นะคะมาแงะออกมาดูว่าข้างในมีส่วนประกอบอะไรบ้างแล้วก็เอามาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาแล้วก็จดโน้ตแล้วก็ส่งโน้ตเนี้ยกลับไปให้กับโอนิสกะซึ่งเป็นผู้ผลิตเพื่อที่จะเอาไว้พัฒนารองเท้าในรุ่นต่อๆไปซึ่งบิล บาวเวอร์แมนค่ะเขามีส่วนสำคัญเลยที่ช่วยทำให้คนเนี่ยรู้จักกับรองเท้าจากโอนิสกะนะคะเพราะว่าบิลเป็นโค้ชใช่ไหมก็โค้ชให้กับนักกีฬาดังๆนักกีฬาโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้มีคนแบบสนใจมากขึ้นเพราะว่าคนที่ใส่เป็นคนดังอีกอย่างหนึ่งก็คือบิล บาวเวอร์แมนเนี่ยค่ะเขาเป็นคนเขียนหนังสือเกี่ยวกับการจ็อกกิ้งวิ่งจ็อกกิ้งเพราะว่าสมัยนั้นการจ็อกกิ้งมันไม่ได้ฮิตไม่ได้ป๊อปปูล่าเลยนะคะแต่บิลเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาว่าแบบการจ็อกกิ้งมันดีกับสุขภาพยังไงแล้วก็กลายเป็นเทรนด์แบบกว้างขวางเลยทำให้คนเนี่ยอยากได้รองเท้าจ็อกกิ้งกันเยอะมากๆก็เลยจะหันมาสนใจแบรนด์ของโอนิสกะกันมากขึ้นและรองเท้าดีไซน์หนึ่งที่ Bowerman มีส่วนช่วยในการแบบพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆในสหรัฐอเมริกาตอนนั้นนะคะชื่อว่า Cortezกลายเป็นรองเท้ารุ่นที่ขายดีที่สุดในอเมริกาในปี 1969 เลยค่ะก็เลยทำให้ตอนนั้นนะคะ Blue Ribbon เนี่ยทำรายได้จากการขายรองเท้าโอนิสกะในประเทศสหรัฐอเมริกาได้อยู่ปีละ$300,000 สหรัฐเรียกว่าธุรกิจกำลังไปได้ดีสุดๆเลยระหว่าง Blue Ribbon Sports กับโอนิสกะแต่สิ่งที่ฟิลกับบิลยังไม่รู้ตอนนั้นก็คือโอนิสกะกำลังวางแผนจะแทงข้างหลังพวกเขาอยู่ค่ะเรื่องราวจากนี้ใน EP 2 มันสนุกมากๆนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งติดตามเอาไว้และรอชมกันต่อได้ใน Nike แบรนด์เดือดสมรภูมิ Just Do It หักหลังกันยับ EP 2 ค่ะ